ครับ สวัสดีครับ ร้าน TN Top Sound Engineer นะครับ จัดไปครับเช้านี้ ลาฟกัตตานะครับครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ